เป็นร้านหมาล่าครัวหมาล่าเปิดใหม่นะคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีต้นตำรับของน้ำซุปหมาล่าใช้วัตถุดิบเครื่องเทศจากเมืองจีนทั้งหมดนะคะอันนี้คือวัตถุดิบที่ก็จะมีผักมีเช่นผักแบบนี้นะคะแล้วก็มีสไลด์มีเราสั่งปลามามีของเต้าหู้อันนี้ก็เป็นสันคอหมูแต่ว่าน้ำซุปดูจัดจ้านค่ะอร่อยมากความจัดจ้านของหมาล่า ไงบ้างครับ อร่อยค่ะรสชาติเป็นไงบ้าง ดีมากเลยแล้วก็น้ำซุปหม่าล่าเนี่ยมีแบบว่าไม่ได้แบบเผ็ดแบบจัดจ้านมากนะแต่ว่าพอชาลิ้นนิดๆค่ะว่าอร่อยกลมกล่อม นี่เป็นน้ำซุปแท้จากเมืองจีนนะครับเครื่องเทศสีสันจัดจ้านมากนะครับจะลองชิมดู